ว่าจะมาสอนคอมโบผลมีแบบวันช็อตนะ5คอมโบมาดูกันเดี๋ยวทุกคนเริ่มแล้วเราเอาแอร์ไลน์ออกนี่นะอันนี้เราต้องระวังดีๆอ่ะเห็นไหมอันนี้ต้องโดนอ่ะเพื่อนผมไม่ยอมมีคนฆ่านะขโมยนี้ก็นะแบบอันนี้ขโมยถ้าไม่ได้ก็คือเอามาปุ๊บ70,000นะขโมยที่3ใช้2ไม่ตายคอมโบที่4เอาไม่ใช่คอมโบที่2จะเป็นแบบแล้วก็ดาเมจประมาณนี้ไม่ค่อยแรงคอมโบที่3จะเป็นกายแล้วก็ดาเมจคอมโบที่4จะเป็นแบบอะไรเขาเรียกว่าแล้วก็ประมาณ70,000ดาเมจคอมโบที่5จะแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอมโบ Stop นะ the cap. คือเป็นแบบอันนี้นะแล้วก็ไม่ครับ60,000ดาเมจซึ่งเอาไปใช้กันได้นะซึ่งใครอยากราคาหัวแบบเร็วๆคือแนะนำให้ใช้ผลโมจิกับดาบนี้แล้วก็ใครอยากได้เลยก็ใช้ผลนี้ได้นะแม่นจัดค่าคนนี้ก่อนจะโดนไปเต็มเลยนะโอ้ดูนะอ่ะสุดท้ายคอมโบที่โหดที่สุดนะแล้วก็ก็ใส่ได้คอมโบที่6อันนี้อาจจะเป็นคอมโบที่6มันจะเป็นแบบคอมโบเขาเรียกว่าจะเป็นการเข้าไปใส่ไปนะคอมโบที่7คอมโบนี้จะเป็นการแทนนะดาวไม่เยอะ80,000อันนี้คอมโบนี้เยอะที่สุดแล้วนะเดี๋ยวเราไม่รู้ใหม่ซึ่งแบบจะเป็นแล้วว่าแชร์อันนี้ก็เกือบนะเกือบอ่ะตอนนี้ครับเดี๋ยวอ่านมา3 นาทีรีวิวซึ่งคอมโบเนี่ยมันต้องใช้ระยะหนึ่งหน่อยใช่พอเดี๋ยวผมไม่ต้องทำละเดี๋ยวเขาบอกว่าดาบฟอปป้าเนี่ยมันจะกดแบบฟอปป้าดาบฟอปป้าจะอยู่ตรงนั้นนะทุกคนให้เรามารับคุยแล้วเรากดทันนะอ่ะวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะบายบาย